รสชาติเขาจัดครับเขาจะเป็นแบบอะไรนะประมาณว่าเป็น3รสแต่เขาจะเป็นเขาเรียกอะไรเผ็ดนิดๆนะครับแล้วก็เค็มหวานประมาณนี้ครับก็จะมีรสเปรี้ยวตามหน่อยๆไม่ต้องปรุงเลยเสียเวลาปรุงทำไมของอร่อยอยู่แล้วสวัสดีครับกินได้ที่ด้วย2 ล้อครับผมอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ถนนบางกรวยไซน้อยนะครับตรงเนี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรก่อนจะถึงวัดแดงนะครับวัดแดงจะไปทางนู้นนะครับไปอีกไม่เท่าไหร่แล้วครับประมาณ 300-400 เมตรก็ถึงวัดแดงนะครับวัดแดงอยู่ขวามือวัดแดงประชาราษฎร์ครับจังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอบางกรวยตำบลบางสีทองนะครับร้านนี้จะอยู่ก่อนถึงเพราะว่าถ้าเกิดให้ดูด้านหลังไปเนี่ยนะครับทางด้านเนี้ยจะเป็น3 แยกพอดีแหละครับถ้าตรงไปนู่นก็บางใหญ่นะครับการไฟฟ้าบางใหญ่นะครับแล้วเกิดว่าเลี้ยวขวาเข้าไปก็ไปท่าน้ำนนท์ท่าน้ำบางสีเมืองนะครับผมหาไม่ยากนะครับพี่กัดเอาเป็นว่าคุณพิมพ์หาแค่ว่าวัดแดงประชาราษฎร์นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาหน่อยก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับชื่อร้านว่าต่องก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรสชาติอร่อยครับจัดจ้านดีตรงนี้เป็นสาขาที่2ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่าร้านเขาโปร่งๆน่านั่งขนาดไหนนะครับถึงนะบรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้แหละโล่งๆโปร่งๆเลยครับก็มีโต๊ะให้ท่านนั่งกันเนี่ยนะครับมาถึงก็เลือกนั่งกันเอาผมน่ะมาช่วงเช้าเลยไม่มีคนเห็นไหมไม่ต้องมีเสียงจอกแจ๊กจอแจจริงๆแล้วถ้าเกิดมาสายๆคนจะเยอะครับตอนนี้ไปจองที่นั่งไว้แล้วก็อยู่ด้านในนู่นแหละในสุดนั่นเลยมาตอนเช้าจะดีอย่างคนไม่วุ่นวายครับได้ของเร็วแต่ถ้าอยากจะเห็นคนเยอะแยะก็มากันสายๆแหละครับถามพี่เจ้าของร้านก่อนครับพี่ครับร้านเปิดกี่โมงครับ8 โมงเช้าปิดกี่โมงครับ4 โมงถึง5 โมงเย็น4 โมงเย็นก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับพี่เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนื้อแยกหม้อหยุดวันไหนบ้างครับพี่มีวันหยุดนะคะเดือนเราจะหยุด1 วันหยุดเดือนละครั้งก็คือประกาศล่วงหน้าประกาศล่วงหน้าก็คือติดป้ายไว้ในร้านนะคะติดป้ายไว้ในร้านเพื่อบอกเลยอันนี้พร้อมขายได้เลยใช่ไหมพี่เนี่ยผมจะได้สั่งเลยราคาเริ่มต้นถ้วยละเท่าไหร่ครับ15 บาทผมเอาเป็นบะหมี่เนื้อน้ำตกครับผม4 ถ้วยเลยมีน้ำเลยบ้างครับพี่มีโอเลี้ยงไหมผมขอเป็นโอเลี้ยงครับผมไปรอที่โต๊ะเลยนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่โต๊ะด้านในสุดเลยตรงนี้ก็จะอยู่ในสุดแล้วจะอยู่ติดกับริมถนนไม่ติดมากหรอกครับก็จะห่างกันนิดนึงส่วนด้านนั้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลครับก็ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงก็มาติดต่อกันเอาเองแล้วกันนะครับผมแค่บอกเฉยๆว่าเป็นสนามฟุตบอลแค่นั้นแหละครับดูบรรยากาศรวมๆในร้านอีกสักทีครับนะครับวันนี้บอกผมนั่งไงบ้างผมนั่งโต๊ะริมนี้แหละนี่นะครับอยู่ริมถนนเนี้ยก็อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมรอเขาเอามาเสิร์ฟครับผมขอบคุณครับเห็นกันไหมนี่อยู่ตรงแสงเลยเห็นไหมครับน้ำข้นๆเลยรสชาติจัดจ้านครับเขาบอกไว้ก่อนเลยเอาหลักเหมือนเดิมผมจะเทรวมเอาครับเทอันนี้ถ้วยกระเล็กไปหน่อยเอาทั้ง2แล้วกันทีละ2แล้วกันครับผมโอเคไหมครับดูดินี่ไงน่ากินปะล่ะครับแล้วก็มาต่อครับเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านเขามาคุยด้วยครับอัธยาศัยดีครับแม่ค้าน่ารักครับคุยกันเองครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ
น้ำข้นๆเลยครับผมรสชาติเขาจัดเลยครับเขาจะเป็นแบบอะไรนะประมาณว่าเป็น3 รสอ่ะแต่เขาจะเป็นเขาเรียกอะไรเผ็ดเผ็ดนิดๆนะครับแล้วก็เค็มหวานประมาณนี้ครับก็จะมีรสเปรี้ยวตามหน่อยๆอร่อยดีครับผมว่าไม่ต้องปรุงเลยเสียเวลาปรุงทำไมของอร่อยอยู่แล้วบอกเลยครับอร่อยมากรสชาติจัดจ้านสุดยอดครับหมดแล้วครับสีด้วยไม่เหลือเลยอร่อยจริงๆครับอยากรู้อยากลองต้องมาโดนเองครับผมพิกัดก็อย่างที่บอกนะครับพิกัดมันจะอยู่ร้านเนี้ยเขาจะตั้งอยู่ที่ถนนบางกรวยไซน้อยครับผมก็อย่างที่บอกว่าง่ายๆพิมพ์หาวัดแดงประชาราษฎร์ตามสเต็ปครับเลยอีกแล้ว ร้านจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับวัดแดงประชาราษฎร์นะครับแล้วก็ใกล้กับสันแยกที่จะเข้าไปท่าน้ำนนท์แล้วก็แยกไปบางใหญ่ถ้าคุณย้อนไปทางเนี้ยอย่างที่บอกมันก็จะไปบางกรวยพระราม 7แล้วก็ออกพระราม 5นะครับแยกพระราม 5เป็นถนนกาญจนาอะไรได้หมดเสิร์ชหาใน Google ว่าวัดแดงประชาราษฎร์ง่ายสุดครับหรือแม้กล่องก๋วยเตี๋ยวเรือหากันเราเองแล้วกันนะครับง่ายๆเลยไม่ยากหรอกสำหรับคนคล่องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเสนอราคาเริ่มต้นที่15 บาทนะครับแล้วก็มีสาขาหนึ่งนะครับอยู่ที่เขาเรียกไซน้อยไซม้าเนี่ยไซม้าน่าจะเป็นไซม้าร้านนั้นคนจะเยอะนะครับเยอะกว่านี้มากเลยตอนนี้ผมมานั่งเนี่ยประมาณ9 โมงกว่าก็อย่างที่เห็นไปทีแรกที่ผมบอกไปทีแรกนะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากันแล้วถ้าขืนมาสายคนจะเยอะครับผมเลยต้องมาถ่ายแต่เช้ามาถ่ายคลิปแต่เช้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอทั้งหมดมีให้ดูก็แตะเข้าไปดูสักหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ที่บอกนะครับย้ำนักย้ำหนาเลยขอบคุณมากครับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ